พอมันลอสมากๆมันไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมแล้วในชีวิตนี้เลิกตามใจตัวเองสักทีคุณไม่รู้เลยว่าผมสู้อะไรมาขนาดไหนแล้วอะดึงคอมาแล้วต่อยปักอย่างเงี้ยมึงทำมาได้ยังไงวะโอ้โหมางั้นก็ก่อนตายแล้วกันบี้และมิดกับรายการจันไหลจันลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไหลจันลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับเด็กดูมันดิที่อยู่เจนหนึ่งครับเขาเติบโตมาในบ้านดูมันดีอย่างแข็งแกร่งจนทุกวันนี้ครับเขาสูงที่สุดในบ้านดูมันดีแล้วตั้งแต่เริ่มรายการจนถึงตอนนี้ยังขยับไมค์ไม่เลิกไม่รู้มันไม่ตรงปากหรือยังไงแต่ผมพูดได้เลยครับว่าเขาตรงใจคุณอย่างแน่นอนวันนี้เราอยู่กับน้องจิมมี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับปาเต้ครับปาเต้อะไรอ่ะไม่ใช่ปาเต้ใช่ป๊อปปี้ครับโอเคครับจิมมี่ฮะเราต้องบอกว่าเรามีช่วงเวลาที่ผ่านด้วยอะไรคุณพูดก่อนเนี่ยผมเริ่มจับไปแล้วว่าแต่ผมคุณขยับได้ไหมมันติดโอเควันนี้คือต้องบอกว่าเราผ่านช่วงเวลาที่โอ้โหเกือบทุกช่วงนะเกือบเนี่ยใช่เราเป็นคนที่6ไม่6คือปาร์ตเราเป็นคนที่8ป่ะ8ทอมมี่แล้วก็จิมมี่คนที่8เรียกว่าผ่านยุคที่ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมายังพอทันอยู่ยังพอทันในยุคที่แบบกำลังเริ่มต้นจะทำซีรีส์ถูกป่ะซึ่งนั้นมันก็เป็นช่วงเริ่มต้นและใหม่มากๆสำหรับบ้านดูมันดีเนาะก็เอาจริงๆเลยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพาร์ทชีวิตจริงๆในวัยเด็กของเราเนี่ยเติบโตมาแบบไหนเฮ้ยยิงคำถามเลยเหรอครับยิงคำถามเลยเราไปชุบชับทักทายก่อนแฟนก่อนไม่แต่คือที่ผมจะเกริ่นก็คือว่าผมเพิ่งเคยได้เข้าแบบเป็นรายการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยใช่ป่ะผมไม่เคยเห็นผมตั้งแต่ทำงานมาผมไม่เคยแบบมีรายการสัมภาษณ์จริงจังแบบนี้เลยสักครั้งเดียวไม่จริงจังฮะอันเนี้ยก็สัมภาษณ์ไปเรื่อยอยู่ดีอันนี้ไม่จริงจังฮะเอาตามฟิลตามฟิลนะตามฟิลสวัสดีครับผมจิมมี่นะครับชื่อจริงชื่อการนามสกุลกฤษณพันธ์นะครับเป็นคนภูมิลำเนาอยู่ที่ประเทศระยองนะครับจังหวัดระยองจังหวัดระยองนี่เวลาเขาพูดลงท้ายต้องมีคำว่าอะไรฮะระยองฮีไงอย่างคิ้วนี่คิ้วฮีแก้มฮีจมูกฮีปากฮีและหน้าครับผมหน้าครับผมใช่เห็นไหมซึ่งจริงๆคนระยองต่างไงกับกรุงเทพถามหน่อยดิผมว่าเรียกว่าคนระยองอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะมีความคุ้นเคยชินกับประเทศกรุงเทพนิดนึงนะตรงที่ว่ามันเป็นเมืองเศรษฐกิจเหมือนกันนะจำได้ไหมมีอยู่ปี2ปีที่แบบ GDP สูงสุดในประเทศเหมือนกันใช่ตรงระยองอ่ะแล้วมันจะมีถนนเส้นหนึ่งซึ่งอยู่แบบตรงบ้านผมเลยนะจริงๆแล้วบ้านผมอยู่ในเมืองมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีถนนเส้นหนึ่งชื่อถนนตากสินอะไรเงี้ยก็จะมีทั้งโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมประมาณ 2-3 ที่อยู่ในเส้นนั้นมีโรงเรียนเทคนิคอะไรเงี้ยแล้วเป็นถนนเส้นเดียวอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเลิกเรียนทีนึงอ่ะโคตรติดรถโคตรติดแบบน้องๆเกษตรเลยอะไรวิภาหรือว่างามวงวานอะไรเงี้ยก็แบบอย่างนั้นเลยก็ฟีลเหมือนอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วนะแล้วผมแบบจากระยองแล้วผมมาเรียนเกษตรผมก็จะเจอฟีลรถติดอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ต่างมากขนาดนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้ววิธีเราเข้ามาอยู่กรุงเทพจริงๆตอนอายุเท่าไหร่ผมเข้ามาตอน18เลยผมก็เจอคุณกับตอน18นั่นแหละนั่นคือก้าวแรกที่คุณโอเคคงเคยเฉียดมากรุงเทพบ้างอยู่แล้วแหละแต่นั่นคือณวิธีตัดสินใจมาอยู่กรุงเทพแล้วก็คือตอนที่จอยดูมันดีเลยเหรอใช่คือยังไม่ทันผ่านวันเกิดแรกเลยครับผมก็อยู่ดูมันดีแล้วเพราะว่าพอขึ้นมากรุงเทพปุ๊บอ่ะก็บอกกับแม่ว่าแม่อยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราหุ่นพอใช้ได้แบบเป็นนายแบบอะไรเงี้ยหน่วยก้านได้หน่วยก้านได้ขอเดินแบบสักหน่อยก็ได้ค่าขนมนิดอะไรเงี้ยถ่ายโปรไฟล์เสร็จปุ๊บเจอพี่ออฟเรียบร้อยพี่ออฟมาเห็นไงใช่ไหมล่ะก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจะมีซีรีส์ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะตอนนั้นจริงๆอ่ะเราคิดว่าจริงๆเราแค่อยากเดินแบบแล้วก็เรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยสรุปตอนนี้ไม่ได้ทำทั้ง2อย่างเลยกลายเป็นนักแสดงแทนก็คือหลุดไปทั้ง2เลยก็คือพักไปทั้งคู่พักไปทั้งคู่มาใช้เป็นสายการแสดงเลยใช่กลายเป็นนักแสดงเลยตอนนี้แสดงว่าจริงๆก็คือนั่นคือปี1ที่เราเข้ามาเรียนเกษตรด้วยป่ะใช่ปี1แล้วก็เจอคุณนั่นแหละใช่มันรวดเร็วมากเหมือนกันนะใช่มาเจอทันก็เจอพี่จอร์จเจออะไรที่ไปฝึกเดินแบบอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใส่ชุดตุ๊ดจีนสีแดงอะไรกันอันนั้นงานที่2ผมเลยซึ่งโหเป็นไงบ้างตอนนั้นที่คุณเข้ามาพาร์ทนะเวทีที่9มาในบ้านดูมันดี
ผมตอนนั้นผมไม่มีตัวเปรียบเทียบด้วยแหละว่าที่อื่นเป็นยังไงที่เราอยู่เป็นยังไงแต่เท่าที่คิดตอนนั้นน่ะคือเราแค่รู้สึกว่าที่นี่คือเป็นที่ที่เราถูกชะตาเราถูกใจความดูมันดิบ้าบอความเกรียนอ่ะใช่แล้วเราถูกใจเราเป็นคนแบบสายติดตลกอยู่แล้วอ่ะแล้วพอเรามาเจอปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบว่าเรานึกว่าที่เนี่ยคือที่ของเราไปแล้วอ่ะพอเรามาเจอคุณมาเจอพี่ปาร์คเนี่ยมาเจอความน่ารักของทุกคนแล้วมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่ามันสนุกนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามเรียนรู้เรื่อยๆนะเพราะส่วนหนึ่งเราเป็นคนอย่างนั้นด้วยใช่เราเป็นคนอย่างนั้นมันเป็นสายปั่นอยู่แล้วสายปั่นใครปั่นมาเราก็แบบพร้อมที่จะแบบรับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบช่วงนั้นก็รู้สึกว่าสนุกมากสนุกจัดๆเลยสนุกจริงนะตอนนั้นโคตรแฮปปี้เลยมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเนาะมันด้วยความวัยยังสดมันยังแฮปปี้ทุกอย่างแล้วแต่ว่าเราก็ได้รู้สึกว่าเราจะมีความต่างนิดนึงคือเราเพิ่งเข้ามาใหม่ๆแล้วพวกแล้วอย่างคุณอย่างพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าโหเจนงานกันมาเรียบร้อยแล้วโบบาแล้วมาแบบมาถึงปุ๊บอ่านสคริปต์อ่านบ้างไม่อ่านบ้างก็ได้แต่ก็แบบอ่านทีเดียวรู้อะไรเงี้ยปุ๊บกล้องอยู่นี่พี่ออฟยืนรอดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีความว่าเฮ้ยเราตอนนั้นเราแบบเราต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากเลยอ่ะใช่ตึกก็ดีนะผมว่าก็ดีนะเพราะคุณเรียนรู้ไวจริงเหรอเรียนรู้ไวจริงคุณถือเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วกระโดดไวอ่ะกระโดดได้สูงเลยอ่ะเอาช่วงที่คุณพีคของการเล่นซีรีส์ YRU หน่อยเพราะมันเปลี่ยนจากนี่เป็นนี่เลยก้าวกระโดดไปเลยใช่มันชีวิตเราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างผมยังจำโมเมนต์ได้อยู่เลยตอนที่ว่าซีรีส์ออนไปอ่ะแล้วมันเป็นแบบออน EP ออนเป็น EP ไปใช่ป่ะผมจำได้ว่า1 อาทิตย์ยอดผู้ติดตามใน Instagram ผมเพิ่ม 100,000 อ่ะในอาทิตย์เดียว1 อาทิตย์อ่ะจาก100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 อ่ะจนมาถึงประมาณ 700,000 มั้งอย่างนั้นอะแล้วแต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าคืออะไรวะไม่รู้จักอะไรแล้วมันส่งผลอะไรกับชีวิตเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะมันเป็นช่วงโควิดเว้ยทุกคนก็อยู่บ้านไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาใช่มันเป็นช่วงโควิด YRU อ่ะออนตอนที่โควิดกำลังระบาดรอบแรกเลยใช่ช่วงที่แบบเกิดการโกลาหลแบบผู้คนแบบว่าเสียชีวิตอะไรอย่างนั้นมันมาพร้อมกับข่าวสารเลยช่วงนั้นเราก็แบบคือจริงๆตอนนั้นมันกลายเป็นว่าผมว่าไม่มีใครรับมือเป็นด้วยตอนนั้นอะแล้วด้วยความที่ผมใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าผมปรับตัวไม่เป็นเลยอ่ะจำได้ว่าผมก็ยังเป็นคนเดิมๆที่ใส่เสื้อขาดๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่ากลับไปอยู่ระยองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่โควิดระบาดอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่านั่นน่ะเป็นเหตุผลด้วยที่ทำให้ผมเป็นผมทุกวันเนี้ยคือเราไม่ได้รู้สึกว่าซีรีส์ออนปุ๊บเราเปี้ยงงานเข้าแล้วเราเติบโตไปตามงานอ่ะเข้าใจปะเข้าใจแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนรู้จักเราแล้วอะแต่ไม่สามารถมาเจอเราได้อะแต่เราก็อยู่บ้านเราเป็นเด็กคนเดิมนั่งกินข้าวกะเพรานั่งกินข้าวแม่ทุกวันทุกคืนอยู่เป็น3-4-5 เดือนช่วงที่ล็อกดาวน์อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้แบบเติบโตตามงานอะเรารู้สึกว่าเราแบบก็ถ่ายไลฟ์โม่ๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าวันนี้มีอีเวนต์นะครับวันนี้ต้องไปสยามนะครับวันนี้ไปพารากอนนะครับต้องแต่งหน้าทำผมนะครับคุณ700,000แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยคุณระดับนี้แล้วคุณเป็นดารานะอะไรเงี้ยไม่มีตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าแค่ตัวเลขใน IG มันขึ้นเฉยๆแค่ชีวิตรอบด้านเราเหมือนไม่ได้เปลี่ยนไปมันเหมือนเดิมผมยังนั่งเล่นเกมเหมือนเดิมยังเป็นเด็กคนเดิมอะไรเงี้ยนั่นน่ะทำให้รู้สึกว่าทำให้ผมฟรีซอะไรสักอย่างที่ทำให้ผมยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันเสียโอกาสนิดนึงจริงๆนะโควิดแล้วผมเชื่อว่าทุกคนทางบ้านก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเสียอะไรไปกับโควิดเยอะมากลมหายใจจากไปเยอะนะตรงๆว่าโควิดเป็นอะไรที่แบบภาคอะไรไปหลายอย่างแล้วก็เป็นโอกาสของใครหลายๆคนเหมือนกันใช่ไม่ใช่แค่ผมแต่แบบกับทุกคนไม่รู้ว่าช่วงนั้นกำลังขึ้นเหมือนกันหรือเปล่าอะไรใช่อ่ะซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่เราได้สัมผัสกับคำว่าเฮ้ยกูเป็นดาราแล้วเว้ยกูเป็นดาราแล้วเว้ยแม่งแบบมีคนรู้จักเราเว้ยไปไหนมาไหนมีคนทักทายเว้ยผ่านมาไม่นานก็เกิดเรื่องที่แบบช็อกวงการแล้วกันเนาะสำหรับพวกเราที่แบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับจิมมี่ผมช็อกเหมือนกันเราเข้าใจนะเวลาเราไปฟังข่าวหรือฟังการสัมภาษณ์อ่ะบางทีการยืนอยู่หน้าสาธารณชนคนเยอะแม่งพูดได้มากแค่น้อยแค่ไหนอะไรที่เราควรพูดอะไรเราไม่ควรพูดแต่วันเนี้ย
ผมก็คิดว่าจิมมี่ก็พร้อมระดับหนึ่งที่จะสามารถมาแชร์ให้เราได้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไปเกิดขึ้นอะไรกับคุณบ้างวะในช่วงเวลาที่คุณหายไปตอนนั้นอ่ะโหผมว่าเอาจริงๆนะตัวผมเองอ่ะมันแปลกมากเว้ยตัวผมเองผมยังจำความรู้สึกทั้งหมดไม่ได้เลยคุณเชื่อปะทำไมอ่ะผมว่ามันเกี่ยวเนื่องกับสภาพจิตใจสูงมากเลยเว้ยใช่ช่วงนั้นอะอาจจะซีเรียสนิดนึงนะแต่ว่าดีได้ผมว่าผมก็เคยเกริ่นให้พี่ปี้ฟังบ้างนิดหน่อยบ้างแล้วแหละใช่ไหมว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าช่วงนั้นมันแย่มากอ่ะเรารู้สึกว่า ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจโลกแล้วเราก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันต้องเป็นตามที่เราคิดไปหมด ทุกอย่างมันต้องตามใจเราอ่ะตอนนั้นอะด้วยความที่เด็กมากๆด้วยแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเรามันเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงเลย ในเรื่องของสภาพจิตใจใช่เราแบบคือผมว่าผมจะต่างกับตอนที่ผมเข้ามาเจอพี่แรกๆคือแบบโอ๊ยผมมาพร้อมเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันใหม่หมดใช่จนมาเจอเรื่องนี้แหละที่ทำให้ผมแบบกลายเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากขึ้นกลายเป็นคนไม่เล่นหัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากว่าผมไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิตไม่เข้าใจว่าชีวิตคนเรามันเกิดปัญหาได้แต่เรายังต้องเดินหน้าต่อบางทีทุกอย่างมันไม่ได้เป็นตามใจที่เราคิดแต่ว่าเรายังคงต้องทำไปเรายังคงต้องทำไปมองไม่ได้มองแค่ตัวเองต้องมองคนอื่นแต่ตอนนั้นผมอะยอมรับเลยนะผมมองแค่ตัวเองใช่ผมงงว่าทำไมผมต้องมาทนวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมผมต้องทนกับเรื่องนี้ที่แบบบางทีเราไม่ได้ทำอะแต่ว่าเราแบบเราพบเจอมันมาเราดันเจอมามันเป็นสิ่งที่มากระทบเราอะไรเงี้ยไม่ว่าจะถ้าให้พูดแบบเคลียร์นิดนึงก็คือเป็นเรื่องพวกตอนที่ค่ายดูมันดีกำลังเติบโตด้วยแหละกำลังแบบว่าเหมือนว่าเรื่องจัดการภายในใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันก็ไม่ถูกนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะสิ่งที่เราควรที่จะทำอ่ะคือเราคุยเว้ยผมเป็นคนไม่คุยผมเป็นคนเก็บแบบในตาผมจะแบบมีอะไรตลอดเวลาเลยช่วงตอนนี้ก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น้อยลงแต่ว่าช่วงนั้นนะที่ผมบอกว่าผมจำอะไรไม่ค่อยได้คือผมเหมือนคิดตลอดเวลาแม่งจะพูดแบบอึดอัดแต่ว่าแบบพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบในใจมันเหมือนแบบคนที่ไม่ได้มีความสงบไม่ได้มีความพร้อมที่จะทำงานอ่ะเหมือนถ้าเรารู้กันว่าทำงานในวงการเนี้ยคุณต้องแบบสมาธิต้องดีมากทุกอย่างต้องแบบต้องเป๊ะแล้วรันตามหัวได้เหมือนแบบเวลาพี่เป็นพิธีกรสบายๆถ้าเราไม่ได้เครียดอะไรมันก็จะสามารถที่ไม่มีอะไรมากวนใจระหว่างตอนทำงานแต่ผมทำไม่ได้เว้ยแล้วก็ผมจำบทไม่ได้เลยทั้งที่เคยเป็นคนที่คุณเป็นคนที่เล่นสบายๆตามใจเราเลยใช่แบบผมอ่านบทประมาณ 2-3 รอบแล้วผมแบบวางแล้วไปเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยผมทำได้ผมเคยทำได้ตอนไปอยู่เกาหลีอย่างเงี้ยผมลืมอ่านบทเกาหลีไปเป็นภาษาเกาหลีนะแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกผมต้องวิ่งไปคุยกับคนเกาหลีแล้ววิ่งกลับมาเป็นแบบเป็นซีนนะแล้วเขาก็ถ่ายไกลๆแต่ต้องใช้เสียงอะไรเงี้ยแล้วผมลืมอ่านบทนี้มาแต่เป็นภาษาเกาหลีอ่ะผมจำทีละคำปุ๊บประมาณ 4-5 ประโยคมั้งจำวิ่งเข้าไปเลยพูดผิดแป๊บนึงนะครับจำวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็เสร็จถูกพูดถูกอะไรเงี้ยแต่ว่าอารมณ์คงไม่ได้แต่ว่าผมจะบอกว่าผมเคยเป็นคนที่สมองดีมากอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นนะผมจำอะไรไม่ได้เลยอะไรมันก็ไม่เข้ามาในหัวเลยมันสับสนไปหมดเลยมันการแสดงก็ไม่ได้โฟกัสอะไรไม่ได้ไม่มีสมาธิพูดผิดพูดถูกยิ่งหงุดหงิดตัวเองด้วยใช่พอมันยิ่งทำแบบทำให้พอมันยิ่งแบบพูดผิดทำพลาดบ่อยๆอะไรเงี้ยมันยิ่งมันสูญเสียไปเรื่อยๆใช่ไหมความมั่นใจเรามันเริ่มน้อยลงถดถอยลงอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เอาจริงๆนะผมไม่คิดว่าผมไม่ควรอยู่ในวงการแล้วอะแล้วก็หนักมากจนถึงขนาดที่ว่าเอาจริงไม่อยากมีชีวิตละตอนนั้นอะอันนี้พูดจริงๆไม่อยากมีละเดี๋ยวนะถ้ามันไปถึงพาร์ทโอเคไปถึงพาร์ทนั้นอ่ะผมอยากรู้อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะถือว่าเป็นการแชร์ความรู้ให้กับคนที่มีเพื่อนหรือใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับจิมมี่ในตอนนั้นเขาจะได้เอาไปปรับใช้ถูกเรื่องของอารมณ์ว่าต้องดูแลยังไงต้องทรีตยังไง
หนักถึงขั้นหนักถึงขั้นว่าไม่รู้กูอยู่ไปเพื่ออะไรมันหาความหมายให้ชีวิตไม่ได้ละใช่มันส่งผลยังไงตัวเองคุณช่วยเล่าดีเทลช่วงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมมันลอสขนาดไหนอ่ะลองนึกภาพตามว่าเวลาเราขับรถไปโดยที่เราไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายที่เราไปอยู่มันคืออะไรกันแน่แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจอกับอะไรหรือเราเดินไปอย่างเงี้ยคือพยายามให้อิมเมจแบบง่ายๆนะแบบเหมือนเราหลงป่าก็ได้อะไรเงี้ยคือมันมองไปมันทุกอย่างมันเหมือนกันไปหมดอ่ะมันแบบแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนเราต้องทำอะไรเราที่ทำอยู่เราถูกหรือเปล่าหรือว่าเอาจริงผมว่าคนที่สภาพจิตใจไม่ปกติหรือว่าไม่มีความเสถียรหรืออะไรแบบเนี้ยนะมีภาวะทางจิตใจแล้วกันผมว่าจะเกิดคำถามเยอะมากส่วนใหญ่นะสำหรับผมนะเป็นคำถามส่วนใหญ่เป็นคำถามแต่ว่าพอถามไปอ่ะมันหาคำตอบไม่ได้เว้ยแล้วบางทีเราก็ไม่รู้เราจะแก้ยังไงด้วยลอสขนาดไหนก็คือก็อย่างที่บอกว่าพอมันลอสมากๆมันไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมแล้วในชีวิตนี้มีแต่ความเสียใจมีแต่ความไม่ถูกใจมีแต่ความที่เราไม่ได้ดั่งใจแล้วเราจะอยู่ไปทำไมไม่อยู่สบายกว่าไหมประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ถ้าเปรียบเทียบระหว่างคนที่มีภาวะทางจิตใจกับคนที่ประสบอุบัติเหตุก็คือเหมือนคุณแบบโดนตัดแขนตัดขามันหนักประมาณนั้นใช่แต่ว่าบาดแผลมันไม่ได้เผยออกมาให้ทุกคนเห็นแค่นั้นเองทุกคนยังเห็นว่าคุณครบ32เหมือนเดิมนี่แต่ในหัวคุณไม่รู้หรอกว่าในหัวเขาแทบจะแบบร้องไห้ได้ตลอดเวลาแต่แค่เขาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างงี้แล้วผมว่าผมอาจจะเป็นพูดในมุมผมแล้วก็อาจจะเป็นตัวแทนหลายๆคนที่ดูอยู่ว่าเผื่อใครบางคนที่อาจจะเคยเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ผมไม่เป็นละดีแล้วตอนนี้คุณปกติแล้วตอนนี้คุณสดใสขึ้นกว่าเดิมเยอะผมดีกว่าช่วงแรกด้วยดีกว่าตอนที่เข้ามาทำใช่ผมรู้สึกได้ว่าผมกลมกล่อมกว่าเดิมอะไรมันทำฮิวคุณขึ้นมาแบบนี้ได้ตรงเลยนะมาถึงสาเหตุใช่ไหมผมว่าหลักๆมันคือตอนที่สเต็ปแรกที่ผมลุกขึ้นมาเลยนะคือตอนที่ผมประกาศว่าผมไม่เล่นซีรีส์ต่อผมกลับบ้านไปยาวเลยผมอยู่กับครอบครัวเป็นเดือนเลยนั่นน่ะคุณไปอ่ะหลายเดือนครับผมไปอยู่ครอบครัวแล้วก็ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่แค่เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็พอเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำลงไปอะแม่งเกิดอะไรตามมาบ้างแม่งเคโอติกจัดอะแม่งแบบโอ้โหมันทุกคนอะทุกคนจริงๆนะโดยเฉพาะพี่ออฟอย่างเงี้ยใช่อย่างพี่ทอมมี่อย่างเงี้ยโดนกันหมดที่ทำให้เรารู้ที่ผมมานั่งคิดได้จริงๆแล้วมันนั่นเนาะแม่งอยากกลับไปดึงคอมาแล้วต่อยปักอย่างเงี้ยจะไม่ได้ยังไงวะไอ้จิมมี่คนนั้นมึงทำไม่ได้ยังไงวะอย่างเงี้ยรู้สึกผิดมากเอาจริงใช้คำว่าถ้าคนไหนก็ตามที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นสถานการณ์เดียวกันคุณคงอาจจะได้ยินวิธีการดำดิ่งกับช่วงเวลาเหมือนที่น้องจิมมี่เคยเจอเนาะแต่หลายคนอยากได้ความคิดเห็นที่กูจะทำยังไงที่กูอยากจะได้หลุดออกมาจากไอ้บ่วงเนี้ยที่กูเป็นเนี่ยแม่งต้องมีวิธีที่กูอยู่วะเพราะว่าหลายคนแม่งคนรอบตัวไม่เข้าใจอยากให้จิมมี่แชร์หน่อยว่าเกี่ยวคนรอบตัวของกูอะทำยังไงกูจนทำให้กูแม่งสามารถแข็งแกร่งได้มากขึ้นกว่าเดิมได้แต่ของผมฮาร์ดเวย์นะยังไงสิ่งที่ผมเจอเลยนะแล้วทำให้ผมดีขึ้นเลยนะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเหรอใช่เฮ้ยยังไงวะอันนี้ต้องพูดแบบระวังนิดนึงเพราะว่าตอนที่อาจารย์เบียร์พูดออกมามันแตกออกมาเป็น2ฝั่งมีคนที่เห็นด้วยมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันคือวันที่น่าจะเป็นคลิปที่ดังมากของอาจารย์เบียร์อยู่ใน TikTok อ่ะเนาะที่แบบเขาพูดถึงการเป็นซึมเศร้าแล้วเขาพูดเตือนสติอะหลักๆที่ผมจำไม่ได้แล้วผมว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างแต่ที่ผมจำได้แม่นเลยแล้วทำให้ผมแบบเฮ้ยมันแค่นี้เองว่ะอะไรอย่างเงี้ยแค่ห้ามเอาแต่ใจตัวเองห้ามตามใจตัวเองเลิกตามใจตัวเองสักทีและถ้าเราไม่หายด้วยตัวเองก็จะไม่หายแล้วนะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะสิ่งที่ทำได้คือมึงแค่อย่าตามใจตัวเองและห้ามเอาแต่ใจตัวเองแค่นั้นห้ามหาเหตุผลข้ออ้างอย่าอ้างเพื่อมาช่วยซัพพอร์ตตัวเองเพื่อมาช่วยใช่ถูกต้องขอแค่ฮึบปุ๊บแล้วตัดแม่งทิ้งเลยตอนนี้อยากมีความสุขอยากมีเลยอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นที่ผมทำนะคือผมแบบมันก็แค่นี้เองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมาแค่นี้เลยแต่เขาพูดค่อนข้างแรงนะหมายถึงว่าด้วยสไตล์ของแกสไตล์มันเลยมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใช่โอเคเราต้องจำแนกก่อนนะครับอย่างที่น้องจิมมี่บอกเนาะเราไม่ได้เหมารวมว่าโอเคภาวะซึมเศร้ากับโรคซึมเศร้าคือระดับเดียวกันเราใช้คำว่าณภาวะที่น้องจิมมี่เป็นอาจจะใช้คำว่าอยู่ในสภาวะซึมเศร้าดังนั้นเขาอาจจะหายได้ด้วยตัวเองก็ถือเป็นโชคดีของเขาไปซึ่งคนอื่นที่ใครอยู่ในช่วงขั้นตอนการรักษาอยู่คุณก็รักษาตามวิธีที่คุณปรึกษาแพทย์นั่นแหละใช่แต่ละคนมีวิธีไม่เหมือนกันอย่างน้อยใช้ว่าคุณได้เป็นอิสระมากขึ้นกับจุดเดิมที่คุณแบบเคยมาวนเวียนอยู่แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้คุณออกมาไกลมากพอที่จะแบบไม่ต้องกลัวว่าคุณจะต้องกลับมาอีกใช่ผมรู้สึกอย่างนั้นได้ก็เลยเราได้เห็นจิมมี่ในแบบฉบับรูปใหม่ละที่เป็นคนเดิมดีกว่าเดิมเฮฮาสนุกสนานกับกิจกรรมที่ตัวเองได้เจอครับพร้อมกับผลงานอีกมากมายถูกไหมถูกครับถ้าอย่างนั้นวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่านี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยแต่ว่าใช้อย่างนี้แล้วกันเป็นอุทาหรณ์ให้คนหน่อยได้เรื่องราวเหล่านี้สอนอะไรพวกเขาได้บ้างหรือสอนช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างโอเคผมแยกเป็น2เรื่องแล้วกันหลักๆที่ผมคิดได้นะตอนนี้เร็วๆนะเรื่องแรกเลยคือเรื่องภาวะจิตใจอย่ามองข้ามมันอย่ามองข้ามมันถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอะไรมาทำให้คุณคิดว่าคุณเป็นคุณไม่เป็นหรอกแต่เมื่อไรที่คุณคิดว่าหรือกูเป็นวะอันนี้แปลกๆนะชีวิตเริ่มฟังก์ชันอะไรไม่ได้แล้วคุณเป็นใช่แปลว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งอาจจะเล็กน้อยมากหรืออาจจะใหญ่มากที่คุณมองข้ามมันไปแต่ว่าพยายามทบทวนไต่ตองดูดีๆว่าเป็นเพราะอะไรและอย่าปล่อยให้มันจมนานพยายามหาวิธีแก้มันให้เร็วที่สุดซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรหรือยังไงแต่ว่าเราคิดออกอะไรคิดว่าวิธีแก้คืออะไรแก้ไปเลยหยุดงานวันนี้เพื่อไปทำนู่นทำนี่ขอเวลาไปเที่ยวเจอเพื่อนฝูงทำเลยแต่ว่าขอเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบที่เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังฟิกตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเรื่องที่2การงานแล้วกันผมว่าพอผมดีขึ้นไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยนะมันยังมีอยู่บ้างมันยังกลับมาบ้างช่วงเวลาที่มันดาวมากๆพยายามสู้ครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าห้ามพูดคำว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่มีภาวะแบบว่าซึมเศร้าหรือว่าสภาวะทางจิตใจห้ามพูดคำว่าสู้ๆนะตอนนั้นผมก็เป็นเหมือนกันพอมีคนมาพูดคำว่าสู้ๆปุ๊บมึงไม่รู้หรอกกูสู้มาขนาดไหนแล้วคุณไม่รู้เลยว่าผมสู้อะไรมาขนาดไหนแล้วแต่ตอนเนี้ยไม่ต้องสู้ว่ะสุดท้ายไม่ต้องสู้แล้วสู้อีกสู้ไปเลยสู้แม่งให้แบบตายสำหรับผมนะตอนเนี้ยที่ผมแบบมาทำงานหรืออะไรผมเคยเป็นภาวะที่แบบอยากตายอยากอะไรอย่างเงี้ยผมแม่งมางั้นก็ก่อนตายแล้วกันขอให้กูได้สู้หน่อยวะมาสู้แม่งเลยกูจะไม่กลับไปทำแบบเดิมได้ที่แบบหนีไปแล้วก็ปล่อยตัวเองเน่ารอบนี้กูจะแบบว่ามาดิวะมาแม่งให้แบบเอาให้สุดถ้าจะตายถ้ากูจะตายกูตายหน้าที่ตายในหน้าที่นั่นแหละต้องตายแบบในสนามรบใช่อีกเรื่องนึงที่ทำให้ผมแบบอยากที่จะไอ้นี่มากเลยคือที่ทำให้ผมดีขึ้นแล้วได้ข้อคิดเยอะการ์ตูนเรื่อง Demon Slayer โอ้โหเรื่องนี้ดังคุณลองดูแล้วคิดดีๆว่าพระเอกมันสู้ขนาดไหนแล้วเรื่องเนี้ยตัวละครตายคือตายจริงแต่สู้นะสู้สุดใจสู้แบบโอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วมันยังสู้ขอแค่มีแบบมีมือก็ได้อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าช่วยได้เยอะมากกับการหาแรงบันดาลใจแล้วกัน
ใช่แรงบันดาลใจของผมคือเรื่อง Demon Slayer คามาโดะทันจิโร่ของผมอะอ้าวผมว่าวันนี้เป็นเยี่ยมว่ะเยี่ยมดีใจที่ได้คุยแบบจริงๆจังๆเว้ยเดี๋ยวนี้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีจัดเลยอะขอบคุณมากครับขอบคุณจิมมี่ที่แชร์เรื่องลึกซึ้งแบบนี้ให้พวกเราได้ฟังด้วยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนบอกอะไรถึงบุคคลหนึ่งที่เข้ามาเป็นพาร์ทหนึ่งของชีวิตเราในช่วงที่เราแบบหิวใจขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งน้องโอมจริงๆน้องโอมเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่ายังมีคนที่ใจดีกับเราอยู่แปลว่ามันยังเป็นช่วงที่แบบผมเพิ่งเปลี่ยนผ่านนิดนึงที่ทำให้ผมแบบเห็นอะไรแบบเนี้ยคือเราเพิ่งเจอคนที่แบบว่าน่ารักแล้วก็ใจดีกับเรามากๆเลยเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเราไม่ได้โดนทรีตแบบนี้มานานมากกับการที่แบบว่ามาเขาเรียกว่าการเข้าหาแบบทนุถนอมเราอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเลยน่าจะเป็นคำพูดนี้แล้วกันครับแบบขอบคุณที่เข้ามาทนุถนอมซึ่งกันและกันประมาณนี้แฟนคลับหน่อยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับอยากจะบอกอะไรพวกเขาครับก็ฝากถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับเอาจริงคือผมเป็นคนที่ไม่อยากจะยกยอปอปั้นตัวเองหรอกว่าตัวเองมีแฟนคลับแต่ว่าก็ไม่รู้จะพูดถึงบุคคลที่ยังชอบผมยังไงแล้วก็เลยแบบพูดถึงว่าเป็นคนที่ยังนิยมชมชอบยังชอบที่จะเห็นผมตามที่ต่างๆอยู่แล้วกันนะครับก็เราผ่านอะไรด้วยกันมามากมายแล้วก็เรายอมรับเลยว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ตกหล่นกันไปค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ายังอยากให้กำลังใจกันอยู่ยังอยากอยู่ข้างๆกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยใช่แล้วก็ผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไปยังจะสู้ต่อไปกับทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมารักผมมากขึ้นหรือว่าน้อยลงหรือว่าเท่าเดิมแต่ผมเห็นคุณค่าของทุกคนที่ยังอยู่กับผมจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะอยู่ไปด้วยกันอีกนานๆขอบคุณทุกคนมากที่ยังซัพพอร์ตจิมมี่จิมมอยคนนี้ที่แปลกกว่าใครๆเยอะมากๆแต่จริงใจนะบอกไว้ก่อนขอบคุณมากครับสุดยอดนะฮะจิมมี่จะตายหน้าที่ครับเขาพูดแล้วนะจะตายหน้าที่ครับผมจะตายหน้าที่ครับขอบคุณมากจิมมี่สุดยอดข้ามเรากูมากขอบคุณมากขอกอดทีไว้เฮียไม่เคยได้คุยแบบลึกๆอย่างนี้กับมึงสักที